โอเคอันนี้ทวีปลูเทล่านะครับอันนี้ Valorant อันนี้ชูริมาตรงนี้ Shadow Isles เนาะเห็นเล็กๆที่ต้องพูดถึง Shadow Isles เพราะว่ามันเกี่ยวกับทางขวานี่ทวีปทางขวาเนี่ยครับมันเป็นทวีปแบบใหญ่ระดับหนึ่งอะข้างบนคือคามาวอใครจำชื่อได้มั่งอ๋อเมืองเวโก้ ใช่บ้านเกิดไอโก้แล้วข้างล่างเนี่ยครับข้างล่างอย่างเงี้ยมันจะเป็นบ้านเกิดของนิล่าชื่อฮะคัดข่านคือเมืองคัดข่านเนี่ยมันเป็นอยู่ติดกับคามาวอใช่ไหมมันก็แบบอาจจะมีแบบคามาวอจะบุกหรือเปล่าจะอะไรหรือเปล่าใช่ไหมแต่บังเอิญว่าไอโก้มันติดหมีไปนิดนึงเมืองประเทศมันเลยล่มไปเลยครับคัดข่านก็เลยอยู่อย่างสงบสุขมาหลายร้อยปีมากแบบไม่มีสงครามเลยครับผมนีล่าตั้งแต่เด็กมาก็เลยจริงๆนีล่าไม่ใช่ชื่อจริงนีล่านะครับชื่อจริงเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันชื่อเฮียอะไรแบบเนื้อเรื่องไม่รู้ถึงในเนื้อเรื่องเลยเพราะว่าแต่ก่อนไอเด็กคนเนี้ยมันเป็นเนิร์ดครับผมมันชอบอ่านหนังสืออ่านเกี่ยวกับตำนานเกี่ยวกับปีศาจต่างๆสัตว์ในตำนานยูนิคอร์นที่อะไรมันอ่านหมดนะครับนี้พออ่านปุ๊บมันก็ไปฟาสซิเนตกับเรื่องของปีศาจตัวหนึ่งชื่อแอชเลชเนี่ยเป็น1 ใน 10ปีศาจตัวไฟนอลบอสอะครับ1 ใน 10นั้นมีฟิดเดิลสติ๊กด้วยแปลว่าไอ้มันชันนี้ฟิดเดิลสติ๊กมาแล้วคือฟิดเดิลสติ๊กก็เป็น1 ใน 10แอชเลชก็เป็นอีก1 ใน 10ครับผมทีนี้มีเรื่องแบบแอชเลชเนี่ยอยู่ในทวีปคัดค้านเราเลยนี่หว่าอยู่ใต้เมืองหลวงเลยใต้เมืองหลวงคัดค้านเลยก็แบบไงดีลงไป7 ชั้นเจอออเดอร์ผู้เฝ้าแบบมีผู้พิทักษ์อะไรต่างๆนานาสิ่งที่เกิดขึ้นคือนีล่าหายไป10 ปีเลยครับแบบหายไปจากประเทศคัดค้าน10 ปีเลยแบบลงไปใต้ดินถึงชั้น7ปุ๊บหายไปเลยแล้วบันทึกทุกอย่างที่เกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้ที่แบบก่อนแบบมันชื่ออะไรไม่รู้สมมติผมตั้งชื่อแม่งเลยแล้วกันน้องมานีคือเรคคอร์ดทุกอย่างที่เกี่ยวกับน้องมานีหายไปหมดเลยครับพ่อแม่ก็จำไม่ได้เคยมีหนังสือเขียนเกี่ยวกับมานีก็หายไปหมดแบบเมนชั่นเกี่ยวกับน้องคนนี้หายเกลี้ยงเลยครับ10 ปีถัดมาออกมาครับผมอีน้องคนนี้เดินออกมาไม่มีชื่อไม่มีใครจำได้เรียกตัวเองว่านีล่าน้องไปเจอแอชเลยจริงๆครับเราไม่รู้ว่าทำเฮี้ยเนื้อเรื่องบอกเลยนะครับว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น10 ปีบ้างแบบรู้แต่ว่าน้องไปเจอแอชเลยจริงๆคืองี้เรารู้อยู่ใช่ไหมว่าฟิดเดิลสติ๊กเนี่ยเป็นปีศาจที่แบบปกครองความกลัวใช่ไหมแอชเลชเนี่ยเป็นปีศาจที่ปกครองความล่าเริงซึ่งผลที่นีล่าได้รับจากการไปแบบบวกกับแอชเลชหรือไม่รู้ว่าไปบวกกันหรืออะไรกันมาแต่ว่าเอาเป็นว่าตอน10 ปีผ่านไปที่นีล่าเดินออกมาจากชั้น7เนี่ยครับคุกชั้น7ที่ขังแอชเลชเอาไว้มันถือไหออกมาด้วยซึ่งเราจะเห็นไหใบนี้อยู่ในการ์ดชื่อ Joy Unending ป่ะนั่นแหละมันคือไหที่นีล่าพกติดตัวตลอดนะครับไหนวะดูรูปเลยว่า2นีล่าเห็นตรงเอวป่ะซึ่งตัวนีล่าได้พลังของแอชมาใช้แบบ 100% เลยแบบได้ใช้เต็มที่เลยแบบใช้พลังของ1 ในปีศาจพรามเทพแห่งความร่าเริงโดยที่สิ่งที่นีล่าโดนสาปก็คือแกจะไม่รู้สึกถึงอารมณ์อื่นเลยแบบรู้สึกแต่ความร่าเริงอย่างเดียวไม่เศร้าไม่โมโหไม่อะไรทั้งนั้นร่าเริงอย่างเดียวซึ่งหลังจากได้พลังมาเนี่ยพลังของแอชเลชทำอะไรได้บ้างก็ทุกอย่างที่เกี่ยวกับน้ำครับมันคุมน้ำได้แบบ literal คุมน้ำครับคือเรารู้อยู่ว่านีล่าเดินทางไปถึงบิชวอเตอร์ใช่ไหมถึงได้อยู่ Legend Bridgewater คือแกไม่ได้นั่งเรือไปนะเว้ยแกเดินไปจากคัดข่านนะครับเดินบนน้ำไปเลยคือไอเรือที่เราเห็นเนี่ยครับไอเรือที่เราเห็นนีล่าในการ์ดของมันเนี่ยคือได้หลังอยู่ Bridgewater แล้วครับก็ก่อนหน้านี้แกเดินมาจริงตอนเด็กๆแกชอบอ่านเกี่ยวกับนู่นเกี่ยวกับนี่อ่านเกี่ยวกับสัตว์ในตำนานใช่ไหมพอได้พลังแอชมาปุ๊บแกไปไล่ฆ่าพวกนั้นหมดเลยเว้ยมีปีศาจถูกผนึกอยู่ที่นี่นีล่าเฉือดก็ปกป้องบ้านเมืองปกป้องผู้คนไงไล่ฆ่าเป็นมอนสเตอร์ฮันเตอร์เป็นแบบเจอตัวอะไรน่ากลัวคือทุกที่เดินมาถึงบิชวอเตอร์เนี่ยมีเหตุผลอะไรเพราะว่านีล่าไปรู้เรื่องของเวียโก้ไงเพราะว่ามันรู้เรื่องใช่ไหมมันอยู่ทวีปเดียวกันนี่ทำมีลูเนชั่นมันก็เลยเดินทางมาบิชวอเตอร์ไปถามเซนติเนลขังเวียโก้ไว้เวียโก้มันเป็นยังไงที่ไหนเราไปเดินทางมาถึงบิชวอเตอร์แล้วไปถามแล้วกันก็ไปเจอที่บิชวอเตอร์เจอเกรฟมึงเจอถูกคนมากไปเจอเกรฟที่เคยเป็นอดีตเซนติเนลใช่ไหมก็แบบ
เกมก็บอก อุปกรณ์เซนติเนลอะกูขายเอาตังค์ไปหมดแล้ว ไม่มีกันแล้ว เพื่อนอยู่ไหนกูก็ไม่รู้กลุ่มมันก็ดิสแบนไปแล้วแกเลยปักหลักอยู่ที่บิชเทอร์แล้วก็มีชื่อเสียงระดับหนึ่งในบิชเทอร์ด้วยครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่านีล่ามเป็นนักล่าสัตว์ประหลาดใช่ป่ะบิชเทอร์ในสัตว์ประหลาดเพียบโดดใช้น้ำเนี่ย น่ากลัวจัด ก็เลยแบบดังระดับหนึ่งในบิชเทอร์ นิล่ายังไม่เจอฟิดเดิลสติ๊กใช่ไหม ยังนะ แต่ว่าคิดว่าถ้าเจอกันก็คงจะมีสตอรี่อ่ะเพราะว่ามัน1 ใน 10ปีศาจเหมือนกัน แล้วก็นีล่าเป็นมอนเตอร์ฮันเตอร์อยู่แล้ว เจออะไรในอย่างเงี้ยล่าหมด มีตัวไหนที่เรารู้จักไหมไม่มีนอกจากฟิดเดิลหรอ แค่ฟิดเดิลแค่1 ใน 10เรายังเห็นแค่แอชเชอร์กับฟิดเดิลคือน็อกเทิร์นเงี้ยมันเหมือนเป็นสับเซตไงใช่ไหมเพราะแบบความฝันร้ายเนี่ยมันก็เป็นสับเซตของความกลัวใช่ไหม อ๋อฮะ ประมาณนั้น ก็เหมือนว่าคือพี่จะบอกว่าฟิดเดิลอยู่สูงกว่าน็อกเทิร์นอย่างเงี้ยเหรอ ตามเนื้อเรื่องใช่ แต่ว่าถ้าจะบวกกันก็ดีครับมันบวกเลยมันออกจากพุ่มเลยพารานอยยัดหน้ามึงเลยละกัน แบบอีฟลินอะไรก็ไม่ใช่1 ใน 10นะครับไม่ใช่1 ใน 10แล้วก็เลยครับเรายังรู้จักแค่ฟิดเดิลกับแอชเชอร์อยู่เลยทุกวันนี้